ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่าถ้าสมมติพรุ่งนี้เราตื่นขึ้นมาครับแล้วปรากฏว่า GPS ในรถมันเพี้ยนไปหมดเลยพาเราหลงทางไปคนละทิศคนละทางสัญญาณมือถือก็อาจจะหายไปเลยใช่ค่ะหรืออินเทอร์เน็ตที่บ้านที่ทำงานอยู่ๆก็ช้าแบบช้าเหมือนสมัยก่อนเลยอืมเราก็คงจะคิดว่าสงสัยระบบมันล่มธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะครับคนส่วนใหญ่ก็คงคิดแบบนั้นแต่จริงๆแล้วนั่นอาจจะเป็นการเปิดฉากของสงครามรูปแบบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้นะคะเป็นสงครามที่ไม่มีเสียงระเบิดไม่มีควันไฟแต่เริ่มต้นขึ้นเงียบๆเหนือหัวเราขึ้นไปบนอวกาศใช่เลยครับความวุ่นวายทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันอาจจะมีต้นตอมาจากอาวุธชนิดเดียวที่เรียกว่า ASAT หรือ Anti-Satellite Weapon คือมันไม่ใช่ระเบิดที่ใช้ทำลายเมืองนะครับแต่มันเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อตัดสวิตช์โลกสมัยใหม่โดยเฉพาะเลยตัดสวิตช์โลกธรรมดาอย่างเราได้ยังไงบ้างฟังดูน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะงั้นต้องเริ่มจากคำถามแรกเลยทำไมดาวเทียมมันถึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญขนาดนี้ไปได้ล่ะคะเพราะในยุคนี้ดาวเทียมมันไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสารแล้วครับแต่สำหรับกองทัพมันคือทุกอย่างจริงๆถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเป็นทั้งดวงตาสมองแล้วก็เส้นประสาทของกองทัพสมัยใหม่เลยทีเดียวดวงตาสมองและเส้นประสาทหมายความว่าถ้าไม่มีดาวเทียมขึ้นมาจริงๆเครื่องบินรบที่บินอยู่ก็อาจจะไม่รู้พิกัดตัวเองที่แม่นยถูกต้องครับำขีปนาวุธนำวิถีที่ยิงออกไปก็จะกลายเป็นแค่จรวดทื่อใช่เลยๆการสื่อสารในสนามรบก็จะถูกตัดขาดหรือที่เลวร้ายที่สุดคือระบบเตือนภัยนิวเคลียร์ก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะถูกต้องเป๊ะเลยครับและในทางยุทธศาสตร์เนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นอีกคือการโจมตีดาวเทียมมันไม่ใช่แค่การทำลายของบนฟ้าแต่มันคือการทำลายความสามารถในการตัดสินใจของศัตรูอ๋อประเทศที่โดนโจมตีดาวเทียมก่อนจะตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าตาบอดหูหนวกเป็นใบ้ทันทีเลยครับโหจะสับสนตัดสินใจช้าแล้วก็มีโอกาสตัดสินใจผิดพลาดสูงมากในช่วงนาทีวิกฤตในสงครามยุคใหม่นี้ใครตัดสินใจเร็วกว่าคือผู้ชนะไม่ใช่คนที่มีรถถังเยอะกว่าเสมอไปเข้าใจแล้วค่ะและเอสัตก็คืออาวุธที่ออกแบบมาเพื่อทำให้ศัตรูคิดช้าในวินาทีที่ต้องคิดให้เร็วที่สุดนั่นเองครับเข้าใจเลยค่ะพอทุกอย่างมันสำคัญขนาดนี้ก็เลยกลายเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดไปโดยปริยายแล้วถ้าอย่างนั้นตอนนี้ใครกันล่ะคะที่เป็นผู้เล่นหลักในสนามรบที่ว่านี้ผู้เล่นหลักๆตอนนี้มีอยู่3รายใหญ่ที่มีแนวคิดต่างกันคนละขั้วเลยครับ1คือสหรัฐอเมริกา2คือรัสเซียและ3ก็คือจีนครับแน่นอนว่าต้องมีสหรัฐอยู่แล้วในฐานะที่เป็นผู้นำด้านอวกาศมาตลอดพวกเขาน่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบที่สุดใช่ไหมคะใช่และไม่ใช่ครับอ้าวคือสหรัฐเนี่ยถูกมองเป็นว่าเจ้าแห่งดาวเทียมตัวจริงเลยมีดาวเทียมเยอะที่สุดและพึ่งพามันมากที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็น GPS ที่เราใช้กันทุกวันการสอดแนมข่าวกรองการควบคุมโดรนทุกอย่างเลยครับที่ทุกหน่วยเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายใช่ครับทั้งหมดนี้ต้องพึ่งดาวเทียมแบบ100%ซึ่งนี่แหละครับคือปัญหาอืมจุดแข็งที่สุดของอเมริกาก็คือจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดเหมือนกันเหมือนกับว่าสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกแต่เสาหลักดันมีอยู่แค่ไม่กี่ต้นใช่เลยครับภาพนั้นเลย แล้วรัสเซียล่ะคะเขามองเกมนี้ต่างออกไปยังไงต่างกันสุดขั้วเลยครับรัสเซียรู้ดีว่าถ้าจะสร้างกองทัพดาวเทียมให้ยิ่งใหญ่เท่าสหรัฐเนี่ยคงสู้ไม่ไหวแน่ๆยุทธศาสตร์ของรัสเซียเลยไม่ใช่การสร้างให้ดีกว่าแต่การดึงศัตรูลงมาให้อยู่ในระดับเดียวกันอ๋อคือทำยังไงก็ได้ให้เทคโนโลยีที่เหนือกว่าของอเมริกาใช้การไม่ได้อาวุธเอเซของรัสเซียเลยเน้นไปที่การสร้างความปั่นป่วนสร้างความโกลาหลไม่ได้ต้องการชัยชนะที่สวยหรูนะครับแต่ต้องการสร้างความสับสนวุ่นวายให้ระบบของศัตรูล่มก็พอน่าสนใจมากค่ะเป็นวิธีคิดแบบนักมวยรุ่นเล็กที่จ้องจะตัดขานักมวยรุ่นใหญ่ครับประมาณนั้นเลยแล้วผู้เล่นคนที่3อย่างจีนล่ะคะทำไมหลายคนถึงมองว่าจีนน่ากลัวที่สุดในสนามรบนี้สิ่งที่ทำให้จีนน่ากลัวก็คือกรอบความคิดของพวกเขาครับถ้าสหรัฐกังวลว่าจะปกป้องดาวเทียมตัวเองยังไงหรือรัสเซียคิดว่าจะทำลายดาวเทียมศัตรูยังไงแต่จีนกำลังถามตัวเองว่าเราจะใช้อาวุธพวกนี้เมื่อไหร่และในระดับไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดคือเขาข้ามขั้นไปถึงการวางแผนใช้งานจริงแล้วใช่ครับจีนพัฒนาอาวุธต่อต้านดาวเทียมทุกรูปแบบเตรียมไว้หมดตั้งแต่ขีปนาวุธยันการแฮ็กเข้าระบบ
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องไต้หวันหรือการคานอำนาจกับสหรัฐในแปซิฟิกก็ตามฟังดูเหมือนว่า2ประเทศแรกยังลังเลอยู่แต่จีนนี่คือเตรียมพร้อมจะลงมือแล้วมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมคะว่าการโจมตีดาวเทียมเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วหรือยังมีครับและเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกวงการอวกาศไปเลยคือเมื่อปี 2021 รัสเซียได้ทดสอบขีปนาวุธ ASAT ที่ชื่อว่า Noodle โดยยิงทำลายดาวเทียมสอดแนมเก่าของตัวเองที่ชื่อ Cosmos 1408 ซึ่งหมดอายุไปแล้วเดี๋ยวสิคะยิงทำลายดาวเทียมตัวเองเนี่ยนะทำไปทำไมกันนั่นแหละครับคือประเด็นการทดสอบครั้งนี้มันไม่ได้จบแค่ดาวเทียมดวงนั้นพังไปแต่มันสร้างเศษซากอวกาศหรือที่เรียกกันว่า Space Debris มากกว่า 1,500 ชิ้นลอยคว้างอยู่ในวงโคจรด้วยความเร็วหลายหมื่นกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหจนนักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS ซึ่งมีทั้งชาวอเมริกันและรัสเซียเองต้องหนีตายเข้าไปหลบในแคปซูลฉุกเฉินเลยนะครับเพราะกลัวว่าเศษซากพวกนี้จะพุ่งเข้ามาชนสถานีใช่ครับโอ้ฟังดูแล้วการกระทำของรัสเซียนี่มันเสี่ยงมากๆเลยใช่ไหมคะที่สร้างขยะอวกาศที่อาจจะกลับมาทำลายดาวเทียมของตัวเองหรือของชาติอื่นก็ได้ทำไมเขาถึงยอมเสี่ยงขนาดนั้นเพราะเป้าหมายที่แท้จริงมันไม่ใช่การทดลองอาวุธครับแต่มันคือการส่งสารไปให้โลกตะวันตกเห็นเป็นการแสดงศักยภาพว่ารัสเซียทำได้จริงและพร้อมจะใช้มันเพื่อทำลายความเชื่อมั่นที่อเมริกามีต่อเทคโนโลยีอวกาศของตัวเองเป็นการขู่ครับมันเหมือนการพูดแบบไม่ต้องออกเสียงว่าระบบทั้งหมดที่คุณพึ่งพาน่ะมันเปราะบางกว่าที่คิดนะและฉันนี่แหละที่ถือกันไกลเอาไว้เป็นการขู่ที่น่ากลัวมากการทดลองของรัสเซียที่ว่านี้คือการยิงขีปนาวุธพุ่งชนตรงๆเลยใช่ไหมคะใช่ครับแสดงว่ามันไม่ได้มีแค่วิธีนี้วิธีเดียวแน่ๆถูกต้องครับวิธีที่รัสเซียใช้เรียกว่า kinetic kill หรือการใช้พลังงานจนทำลายคือยิงให้ชนตรงๆนี่แหละครับวิธีนี้มันรุนแรงเห็นผลชัดเจนแต่ก็มีข้อเสียใหญ่หลวงอย่างที่เล่าไปคือเรื่องเศษซากอวกาศที่มันไม่เลือกข้างใช่ครับมันจะกลายเป็นเหมือนทุ่นระเบิดลอยฟ้าที่พร้อมจะทำลายดาวเทียมทุกดวงไม่เว้นแม้แต่ของประเทศผู้ยิงเองงั้นมันก็ต้องมีวิธีที่แนบเนียนกว่านี้ที่ไม่ต้องทิ้งหลักฐานไว้เกลื่อนฟ้าสิคะมีแน่นอนครับวิธีที่นิยมใช้กันในสงครามยุคใหม่ที่ยังไม่ประกาศตัวกันชัดเจนคือ electronic warfare หรือการ jamming ครับ jamming สัญญาณครับพูดง่ายๆคือการส่งคลื่นวิทยุกำลังสูงขึ้นไปก่อกวนสัญญาณของดาวเทียมเป้าหมายทำให้ GPS เพี้ยนสัญญาณสื่อสารขาดหายข้อดีของมันคือมันเป็นการโจมตีแบบเงียบๆที่หาต้นต่อได้ยากมากแล้วก็ปฏิเสธความรับผิดชอบได้ง่ายด้วยถูกต้องเลยครับโอเคนั่นคือการก่อกวนจากข้างนอกแต่ถ้าเป็นการโจมตีจากข้างในล่ะคะแบบว่าแฮกเข้าไปในระบบเลยมีความเป็นไปได้ไหมมีครับและนั่นอาจจะเป็นฝันร้ายที่สุดของกองทัพยุคใหม่เลยเราเรียกมันว่า Cyber ASAT คือไม่ต้องยิงจรวดไม่ต้องสร้างจานส่งสัญญาณรบกวนขนาดใหญ่แค่แฮกเกอร์คนเดียวที่เจาะเข้าระบบควบคุมภาคพื้นดินได้ก็สามารถยึดดาวเทียมทั้งดวงได้เลยโหจะสั่งให้มันปิดตัวเองเปลี่ยนวงโคจรหรือแม้แต่หันกล้องสอดแนมกลับมาดูเจ้าของเดิมก็ยังได้ที่น่ากลัวที่สุดคือเราแทบแยกไม่ออกเลยว่าที่ดาวเทียมมันทำงานผิดพลาดไปน่ะมันเป็นแค่อุบัติเหตุหรือการโจมตีจริงๆนั่นแหละครับคือความน่ากลัวของมันโหฟังดูแล้ววิธีนี้น่ากลัวกว่าการยิงทิ้งตรงๆอีกนะคะเพราะมันเป็นการทำลายความไว้ใจที่มีต่อระบบทั้งหมดเลยครับแต่ดูเหมือนมันจะมีอีกรูปแบบที่น่าหวาดระแวงยิ่งกว่านั้นอีกใช่ไหมคะใช่ครับเป็นวิธีที่ซับซ้อนและเล่นกับจิตวิทยาสูงที่สุดนั่นคือ Co-orbital ASAT หรือดาวเทียมนักฆ่าครับดาวเทียมลักฆ่าลองนึกภาพตามนะครับมีการส่งดาวเทียมดวงหนึ่งขึ้นไปบนอวกาศมันค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไปโคจรอยู่ใกล้ๆกับดาวเทียมสื่อสารทางทหารที่สำคัญที่สุดของคุณค่ะแล้วมันก็ไม่ทำอะไรเลยแค่โคจรอยู่ข้างๆแบบนั้นไปเรื่อยๆเป็นเดือนเป็นปีมันอาจจะมีแขนกลเล็กๆติดตั้งอยู่หรืออาจจะบรรทุกระเบิดขนาดเล็กไว้แต่ภายนอกมันก็ดูเหมือนดาวเทียมซ่อมบำรุงธรรมดาเหมือนมีคนแปลกหน้ามายืนจ้องหน้าบ้านเราเฉยๆทั้งวันทั้งคืนครับไม่ทำอะไรแต่แค่นั้นก็ประสาทจะกินละถูกต้องครับมันสร้างความหวาดระแวงมหาศาลเพราะในภาวะวิกฤตไม่มีใครรู้เลยว่าดาวเทียมที่ลอยอยู่ข้างๆนั่นเป็นมิตรหรือศัตรูที่รอคำสั่งโจมตีมันทำให้อวกาศกลายเป็นสนามรบไปเรียบร้อยแล้วโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำฟังแล้วน่ากลัวจริงๆค่ะ
แต่นี่มันก็ยังดูเหมือนเป็นเกมของประเทศมหาอำนาจเขาเล่นกันอยู่คำถามคือแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับประเทศอย่างเราๆที่ไม่ได้มีดาวเทียมทางทหารเป็นของตัวเอง หรือไม่ได้มีอาวุธเอเซได้ยังไงคะทำไมเราต้องสนใจเรื่องนี้ด้วย นี่คือประเด็นที่อันตรายที่สุดสำหรับประเทศส่วนใหญ่บนโลกเลยครับ ค่ะ เพราะเราจะไม่ได้เป็นเป้าหมาย แต่เราจะกลายเป็นผลข้างเคียงของสงคราม ผลข้างเคียง ใช่ครับ ในความขัดแย้งใหญ่ระหว่างมหาอำนาจเขาอาจจะไม่ได้จ้องโจมตีเราโดยตรง แต่ประเทศอย่างเราจะล่มไปด้วย เพราะระบบของโลกทั้งใบที่เราพึ่งพิงอยู่มันพังลงมา หมายความว่ายังไงคะที่ว่าระบบของโลกจะพัง ลองคิดดูนะครับ ระบบการเงินระหว่างประเทศทุกวันนี้ต้องใช้สัญญาณนาฬิกาที่แม่นยำจากดาวเทียม GPS เพื่อประทับเวลาในการทำธุรกรรม อ๋อ ใช่ใช่ ถ้าสัญญาณนี้เพี้ยนไปตลาดหุ้นทั่วโลกจะปั่นป่วนทันที ระบบขนส่งทางเรือทางอากาศต้องพึ่งพา GPS ในการนำทาง ถ้าใช้ไม่ได้การขนส่งสินค้าทั่วโลกก็จะหยุดชะงัก การพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตร การจัดการภัยพิบัติ ทั้งหมดนี้ผูกอยู่กับดาวเทียมทั้งสิ้นครับ เราไม่ใช่เป้าหมาย แต่เราคือผู้รับผลกระทบเต็ม และที่น่ากลัวที่สุดของสงครามรูปแบบนี้ก็คงจะเป็นความคลุมเครือของมันใช่ไหมคะ ๆ ใช่เลย คือมันจะไม่มีการประกาศสงครามชัดเจน อยู่ดีๆ ระบบธนาคารก็รวน สัญญาณโทรศัพท์ก็ล่ม เครื่องบินดีเลย์พร้อมกันทั้งโลก แล้วทุกคนก็จะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่เลยครับ และตอนนั้นเองที่ทุกประเทศบนโลกจะเริ่มถามคำถามเดียวกันว่า นี่คือสงครามเริ่มต้นขึ้นแล้วหรือยัง ความสับสนวุ่นวายตรงนี้แหละครับ คือจุดที่อันตรายที่สุด เพราะมันอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด เกินกว่าเหตุและอาจจะลากทั้งโลกไปสู่จุดที่เลวร้ายยิ่งกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ถ้าอย่างนั้นก็พอจะเห็นภาพแล้วนะคะว่า สงครามโลกครั้งต่อไป อาจจะไม่ได้เริ่มจากเสียงไซเรนเตือนภัยหรือเสียงระเบิดดังสนั่น แต่บางทีมันอาจจะเริ่มต้นขึ้นด้วยความเงียบ อืม เมื่อทุกอย่างที่เราเคยเชื่อมั่นและพึ่งพิงในชีวิตประจำวัน มันค่อยๆมืดลง ช้าลงและควบคุมไม่ได้อีกต่อไป ถูกต้องครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนที่กำลังฟังอยู่คำถามนี้อาจจะไม่ใช่ว่าใครมีอาวุธที่ล้ำสมัยกว่ากัน แต่เป็นคำถามที่ว่า ประเทศของคุณมีดวงตาที่ฝึกฝนไว้สำหรับมองเห็นสงครามรูปแบบใหม่นี้ หรือจะกลายเป็นผู้ที่ตาบอดสนิทตั้งแต่นาทีแรกที่มันเริ่มต้นขึ้น